เสมอบ่ได้ชัยชนะเสมอบ่เนี่ยเอาเองลงเนื้อเอายกที่ขาดเอาครับเอาตั้งใจเหนื่อยเลยเอาให้ขึ้นตกไปเลยขึ้นตกไปเลยหายกได้ไหมอันนี้เราไม่สิพาเขาลงไปลงได้ไหมนี่